สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเบคครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าครับก็จะมาพูดถึงการใช้งานเนาะรองเท้าของผมที่เคยซื้อเคยมีมาทั้งหมดเลยนะตอนนี้ฮะว่ามีกี่คู่ไหนบ้างแล้วก็แต่ละคู่ครับผมใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างเนาะคู่ไหนที่ผมคิดว่าอยากจะปล่อยแล้วก็คู่ไหนที่ผมอยากจะเก็บไว้นะฮะรวมไปถึงจะมีรองเท้าใหม่มาอัปเดตด้วยก็เดี๋ยวจะเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะเดี๋ยวจะมาเริ่มจากรองเท้าของเก่าก่อนละกันตอนนี้ในพื้นคือเต็มไปหมดผมเดินไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าถูกเรียงไปด้วยรองเท้าฮะไม่ได้นับจำนวนสำหรับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ก็จะมีนักสะสมครับที่เขาเป็นแบบคอลเลกเตอร์สนิเกอร์เฮดอะไรอย่างเงี้ยเขามีเป็นแบบเป็นร้อยคู่ก็มีซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมไม่ใช่สายสะสมรองเท้าเท่าไหร่ผมเป็นสายใช้งานเนาะซื้อมาใส่ทุกคู่ฮะก็เลยจะมาพูดถึงนี่แหละ performance ของมันเนาะการใช้งานทั้งในเรื่องของความสบายการสวมใส่แต่งตัวแฟชั่นอะไรอย่างงี้ซึ่งรองเท้าแต่ละคู่เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันของมันเนาะบางคู่เราใส่เพื่อคู่นี้มันสวยมันเท่มันเหมาะกับการแต่งตัวของเราหรือบางคู่เราอยากจะใส่เพื่อแบบเดินเยอะๆหรือออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีฟังก์ชันของมันเช่นกันเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยทั้งหมดเลยจะไม่มีก็แค่รองเท้าที่ผมซื้อมาช่วงต้นปีครับซึ่งมันจะอยู่ในคลิปที่แล้วพวกนั้นผมยังไม่ค่อยได้ใส่มันเท่าไหร่ก็เลยจะไม่เอามาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเนาะอันนี้ส่วนใหญ่น่าจะเก็บอย่างน้อยๆนะอายุการใช้งาน1ปีขึ้นไปบางทีการรีวิวของใหม่เนี่ยตัวผมเองแล้วก็ได้ใช้งานมันก็คงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกอันนี้ก็คือจะเป็นประสบการณ์การใช้งานแบบจริงๆและผ่านมา1ปีเราได้หยิบมันมาใส่บ่อยแค่ไหนแล้วมันโอเคไหมนะฮะไล่จากคู่ที่เก่าแม้จนถึงคู่ใหม่ๆเริ่มที่คู่แรกนี่เลยเป็น Converse All Star ฮะตัวนี้ความพิเศษคือผมซื้อมาจากญี่ปุ่นเนาะเป็น Made in Japan แต่ว่าป้ายมันน่าจะเลือนไปหมดแล้วฮะนี่ฮะส้นเส้นหายไปหมดแล้วรวมไปถึงโลโก้ดาวนี้ด้วยนี่ฮะเซอร์มากอันนี้ผมไปซื้อเชือกเปลี่ยนมาด้วยเชือกมันเคยมีแล้วก็ขาดไปแล้วก็สำหรับ Converse ที่ก่อนนี้ผมมีเยอะมากกว่านี้อีกผมมีประมาณ 4-5 คู่ได้มั้งผมขายไปหมดแล้วก็จะเหลืออยู่คู่นี้คู่เดียวฮะที่ผมเก็บไว้นะมันเป็น Made in Japan ด้วยฮะสภาพก็นี่ฮะค่อนข้างซื้อแล้วก็คิดว่าอาจจะปล่อยเพราะว่าไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่คู่นี้มาเป็นแบบผมคิดว่าน่าจะ 2-3 ปีแล้วนะที่มันอยู่ในตู้แต่ว่ามันทนมากเลยผมเอามาเนี่ยมันยังไม่หลุดยังไม่อะไรเลย Converse ถ้าเป็นรองเท้าแบรนด์อื่นผมบอกเลยว่าน่าจะแตกไปแล้วแล้วก็จุดเด่นความทนทานเนาะโอเคเลย Converse การแต่งตัวผมว่ามันยังใส่ได้อยู่แหละสำหรับผมเคยทำคลิปมันเป็นคลาสสิกไอเทมชิ้นหนึ่งเลยอยู่ยุคไหนมันก็ยังเอามาจับแต่งตัวได้แค่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่มันไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วก็อาจจะเรื่องความสบายด้วยเนาะด้วยความที่อายุก็มากขึ้นเราก็อยากได้รองเท้าที่ใส่แล้วมันรู้สึกสบายมากขึ้นใส่ง่ายมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยสมัยยังวัยรุ่นกว่านี้แล้วกัน เนี่ยมันผูกเชือกเนาะมันก็ใส่เข้าออกลำบากเมื่อก่อนเราอยากเท่แล้วก็ใส่ได้เต็มที่เดี๋ยวนี้พอมันใส่ยากใส่ความสบายมันก็มีรองเท้าที่ตัวเลือกเยอะมากขึ้นนะฮะในยุคนี้เนาะอันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่แหละเดี๋ยวจะเอาไปลงขายใน IG นะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้เลยคู่ไหนที่ผมบอกจะปล่อยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยใน IG นี้ทั้งหมดเลยนะครับผ่านไปกับคู่แรกครับ Converse All Star ต่อมาฮะคู่ที่อยู่กับผมมานานรองจากเจ้า Converse อันนี้เป็นของแบรนด์ชื่อว่าเทวาอันนี้เป็นคู่ที่2ของผมแล้วผมเคยมีคู่ก่อนหน้านี้เก่ามากแล้วอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาได้ประมาณน่าจะสัก3ปีได้นะเคยมีก่อนหน้านี้แบบ5-6 ปีแต่ว่ามันพังไปแล้วถือว่าเป็นรองเท้าที่ใช้ทนตอนแรกผมไปเจอที่ญี่ปุ่นตอนนั้นไปเที่ยวโอซาก้าไปกับเพื่อนแล้วฝนมันตกก็เลยหารองเท้าซื้อเปลี่ยนแบรนด์นี้มันลดราคาดีตอนนั้นเหมือนในไทยยังไม่ค่อยเห็นแต่ว่าตอนนี้เขามีขายในไทยแล้วคู่นี้เป็นคู่ที่ผมซื้อที่ไทยถือว่าเป็นรองเท้าที่ทนใส่ได้นานแล้วก็ลุยได้แบบทุกสภาพอากาศจริงๆไม่ทุกสภาพอากาศหรอกถ้าอากาศหนาวก็น่าจะไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดอากาศบ้านเราปกติอากาศร้อนๆหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยผมก็จะใส่คู่นี้เป็นประจำเลยแต่มันจะเป็นวันที่ค่อนข้างรีแลกซ์มากกว่าใส่กางเกงขาสั้นออกไปเดินสวนสาธารณะหรือแบบเดินตลาดอะไรเงี้ยที่มันไม่ต้องมีความเรียบร้อยอะไรมากนักเนาะก็จะเป็นคู่นี้แต่ถ้าเอาแบบไม่ทักกันกับคู่นี้ก็จะมีแบบช้างดาวไปเลยเนาะอันนั้นผมก็ไม่ได้หยิบมาแล้วกันเพราะว่าคิดว่าเป็นรองเท้าที่ทุกคนน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วน่าจะรู้จักสรรพคุณของมันดีอันนี้ก็เอาตัวเทวาครับมาให้ดูคู่แรกที่ผมทิ้งไปแล้วตอนนั้นจริงๆมันถ้าดูแลดีๆมันยังใส่ได้อีกผมแค่ไปซักแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็เบื่อไปต่างจังหวัดแล้วก็ลืมมันไปเลยทิ้งมันไว้แบบเกือบเดือนมันก็เลยเสียหมดเลยพวกยางพวกนี้มันงอมันม้วนพังหมดเลยก็เป็นความที่ไม่ค่อยรักษาของตัวเองด้วยฮะอันนี้ยังไม่ปล่อยนะคิดว่าคงไม่ขายแหละใช้มันจนพังไปเลยรองเท้าประเภทนี้ผมมีอีก2คู่ด้วยกันเริ่มจากคู่นี้ก่อนละกันคอลแลบฮะคีนกับคาร์นิวัลเนาะเขาออกมาช่วงประมาณปลายปีที่แล้วมันอาจจะไม่ถึงปีคู่นี้แล้วก็ใส่ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่พูดเลยว่าใส่ไม่ทันคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมาปล่อยยังใหม่ๆอยู่เลยใส่ไปแค่ครั้ง2 ครั้งเองสาเหตุที่ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าผมมีคู่นี้เป็นคีนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นคีนกาเมชี่คู่นี้ผมจะได้ใส่บ่อยมากกว่าเพราะว่าความทนทานความลุยอะไรแล้วสีมันก็คล้ายกันด้วยนี่ฮะก็คิดว่าเดี๋ยวคู่นี้เก็บครับคู่นี้อาจจะปล่อยสาเหตุที่ปล่อยก็นั่นแหละมันแค่ไม่ค่อยได้ใส่นะมันมีรองเท้าที่ฟังก์ชันเหมือนกันแล้วเราใส่มันบ่อยกว่าถ้าเกิดผมไม่มีคู่นั้นเนี่ยคู่นี้ผมก็อาจจะได้ใส่บ่อยแต่พอมันมี2คู่แล้วสีก็คล้ายกันอีกผมก็เลยติดไปใส่คู่นั้นแบบชินมันไปแล้วเนาะความแตกต่างของการใส่ผมแค่รู้สึกว่าเนี่ยอันนี้มันมันดูมีน้ำหนักมันทนอันนี้มันจะเบาๆหน่อยพื้นมันจะแ
แบนๆบางๆอันนี้พื้นมันจะค่อนข้างหนาฮะจะลุยได้ค่อนข้างเยอะด้วยตัวผมเองเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังใช้ของที่มันแบบเนี่ยยิ่งสีอ่อนๆแล้วมันมีความเป็นเชือกผมก็กลัวเดินไปเตะเกี่ยวอะไรเอามันจะขาดนะฮะแต่ว่าจริงๆมันเป็นรองเท้าที่สวยเลยโอเคผ่านไปสำหรับโซนของรองเท้าแตะละส้นจะมาถึงรองเท้าผ้าใบเอาที่รองเท้าออกกำลังกายก่อนแล้วกันออกตัวกันเลยว่าผมเป็นคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ออกไปวิ่งหรืออะไรเท่าไหร่ฟิตเนสก็ถือว่าน้อยนะเมื่อก่อนก็จะชอบเตะบอลมีรองเท้าบอลแต่ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วเหมือนกันแล้วมันเก่ามากเลยมันเคลอะมากจำชื่อรุ่นอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นหนังจิงโจ้ครับตัวข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างทนเลยผมมีไปเปลี่ยนตัวพื้นเนี่ยรอบนึงแล้วมันเคยพังไปแล้วทีนึงหนังจิงโจ้ก็ทนนะสำหรับผมมันทนมากเลยถ้าเป็นพวกหนังสังเคราะห์อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะแตกเละไปแล้วคู่นี้ก็โอ้5 ปีขึ้นไปครับจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่มากกว่า5 ปีแน่นอนเก่ามาก ต่อไปจะเป็นรองเท้าโซนแบบพวกรองเท้าวิ่งอะไรเงี้ยที่กำลังเป็นกระแสนะตอนนี้แต่คู่ที่ผมมีมันไม่ได้เป็นกระแสแต่คิดว่าเป็น2คู่ที่ใช้งานโอเคเลยคู่แรกฮะเป็นซาวโคนี่เป็นเหมือนรองเท้าวิ่งเข้ายิมอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลยสำหรับผมนะใส่เดินโอเคใส่วิ่งก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่คู่นี้เท่าไหร่เพราะว่าอีกคู่นึงนี่ฮะโฮก้าบอลไดแนอันเนี้ยผมจะหยิบใส่ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันใส่ได้หลากหลายโอกาสมากกว่าหรือใช้คำนี้ดีกว่าอันเนี้ยมันจะใส่มันฟังก์ชันมันดูรองเท้าแบบออกกำลังกายด้วยความที่สีแล้วมันจะออกแบบเขียวๆอะไรอย่างนี้ด้วยผมเลยไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าพอเป็นโฮก้าบันไดนะครับมันเป็นสีดำล้วนผมก็จะใส่ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ใส่เดินผมว่าค่อนข้างสบายเลยพื้นมันหนามากเลยผ่านไปปีนึงผมว่ามันก็ยังใส่ดีอยู่นะใส่นุ่มใส่สบายใครที่แบบอยากซื้อรองเท้าไว้สักคู่แล้วจะใช้แบบออกกำลังกายด้วยแต่งตัวไปข้างนอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าคู่นี้ค่อนข้างตอบโจทย์ฮะโฮก้าบอลไดวันไหนที่รู้สึกว่าจะได้เดินเยอะหน่อยผมก็จะใส่เจ้าคู่นี้ฮะเกินปีนึงไปแล้วนะผมจำได้ว่ามันออกประมาณช่วงต้นปีที่แล้วแหละอันนี้เก็บครับเดี๋ยวซาโคนี่ผมปล่อยเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายเยอะเลยรู้สึกว่าการมีรองเท้าวิ่งหลายๆคู่เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเต็มบ้านไปหมดแล้ว ต่อไปคู่ไหนต่อดีจะเป็นแก๊งผมใช้ว่ามันเป็น New Balance รุ่นยอดไม่นิยมนี่จะเก่ากว่าหน่อยอันนี้ผมก็ซื้อมาน่าจะ 2-3 ปีได้แล้วนะชื่อรุ่นว่า XC72 ฮะ XC72 จำได้ว่าคอนเซปต์ครับมันเอารองเท้าน่าจะ2รุ่นนะมันรวมกันในคู่เดียวเนี่ยพื้นมันเลยเป็น2แบบถือว่าเป็นรองเท้าที่ผมใช้ค่อนข้างโอเคเลยนะเคยใส่ไปต่างประเทศแล้วแบบมันดีมากตรงที่มันเป็นรองเท้าที่มันไม่ได้มีรูระบายอากาศขนาดนั้นครับถ้าเกิดไปเจอพวกฝนละอองน้ำอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีรูที่ทำให้น้ำซึมเข้าไปอันนี้ผมที่ตัดสินใจซื้อตอนนั้นเห็นว่าทรงมันแปลกดีทุกวันนี้ก็ยังชอบดีไซน์มันอยู่นะแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ครับโอกาสใส่มันน้อยจริงๆครับรองเท้าสีดำด้วยผมมีเยอะมากๆแล้วก็อีกคู่นึง Warp Runner เนาะ WRPD จะใหม่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยเป็นสีแรกเลยฮะของรุ่นนี้ที่ผมแบบตอนแรกตามหาอยากได้ตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆแล้วไปเจอตอนนั้นไปเจอที่ Outlet สวยครับเป็นรองเท้าที่สวยแต่ว่าพอมาใส่จริงๆผมรู้สึกว่ามันใหญ่สำหรับผมไปนิดนึงทั้งเรื่องความหนาความสูงด้วยก็เลยคิดว่าคงจะปล่อยเช่นกันตอนนี้นะผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไปสำหรับผมแล้วก็รองเท้าสีนี้ผมก็มีเยอะมากเช่นกันหลายคู่เลยก็คิดว่าเดี๋ยวต้องบายกันแล้วนะไปเจอกันใน IG ไหนๆก็พูดถึงรองเท้าทรงแปลกและมาคู่นี้ต่อเลยแล้วกันนี่ฮะแชมเปอร์โรคุอันนี้ผมเคยทำรีวิวแยกด้วยแล้วตอนนั้นเป็นทำรีวิวคู่กับเจ้าคลาร์กนะตอนนั้นนะฮะอันนี้ก็ผ่านไปปีกว่าๆหรือ2 ปีแล้วไม่แน่ใจยังคงชอบดีไซน์มันเป็นรองเท้าที่มากับคอนเซปต์ไม่ใช้กาวเลยฮะรองเท้าทั้งคู่เนี่ยมันสามารถถอดแยกเป็นส่วนๆเนาะออกมาได้แล้วก็เอามาประกอบได้เอาไปคัสตอมแต่งใส่สีนู้นสีนี้ได้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าถามว่าได้ใส่บ่อยไหมก็บอกเลยว่าไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เนาะความใส่ความสบายมันไม่ค่อยตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่ว่าใส่แบบแฟชั่นอะไรเงี้ยวันไหนที่อยากได้ลุคแบบแปลกๆหน่อยผมก็มีมาใส่บ้างแต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นแบบ daily shoe อะไรขนาดนั้นอันนี้ก็คิดว่ามันเป็นรองเท้าที่ผมชอบดีไซน์ชอบดีไซน์ชอบคอนเซปต์แล้วก็มันแต่งตัวก็ถือว่าโอเคอันนี้เดี๋ยวคิดว่าคงเก็บไปอีกปีแล้วกันลองดูว่าจะได้ใส่บ่อยแค่ไหนฮะเพราะว่าพื้นมันก็เป็นพื้นแบบแบนๆยางเป็นแบนเลยไม่ได้มีซัพพอร์ตอะไรเยอะเท่าไหร่ก็นี่แหละไว้ใส่วันชิวๆเดินง่ายๆก็โอเคอยู่ฮะแคมเปอร์โลกุแล้วก็แคมเปอร์ผมมีอีกคู่นึงซื้อมาพร้อมกันนี่แหละเป็นตัวโลเฟอร์ฮะไอหัวตัวนี้เปลี่ยนได้แต่ว่าก็ยังไม่เคยซื้อมาสีอื่นมาเลยมีสีเขียวอยู่สีเดียวเหมือนกันคุณภาพของแคมเปอร์ผมว่าโอเคนะแล้วก็ใส่โอเคเขาใส่ไม่ทรมานมากถ้าถอดตัวนี้มันก็เป็นรองเท้าแบบเรียบร้อยได้เลยอันนี้ก็ยังเก็บไว้เผื่อใช้งานที่มันแบบมีความเป็นทางการมากๆเราก็ถอดไอหัวสีเขียวนี้ออกได้รองเท้าที่เป็นทางการของผมมันมีน้อยถ้าปล่อยคู่นี้ไปก็มองซ้ายมองขวาก็อาจจะไม่เหลือแล้วนะฮะอันนี้ยังเก็บไว้อยู่ฮะต่อที่อะไรดีนี่แล้วกันนี่ฮะ
คีนเอ็กกับการมิชิอีกแล้วเป็นรุ่น Jasper Psionic ครับมาเป็นตัวคอลแลบยังสวยอยู่เนาะแล้วก็คิดว่าใส่มา1 ปีทุกปีที่แล้วผมใส่บ่อยมากใส่แทบจะแบบทุกอาทิตย์ทุกเดือนต้องมีได้ใส่คู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ผมคิดว่าใส่ง่ายนะสีมันแมทช์ค่อนข้างง่ายเป็นสีที่ผมชอบเลยมันใส่สบายกว่าที่คิดเนาะใส่เดินใส่อะไรเงี้ยลุยได้เลยมันเป็นรองเท้าแบบพร้อมลุยอยู่แล้วฮะไม่แน่ใจตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหมแต่มันก็มีรุ่นตัวธรรมดาเหมือนกันนะตัวธรรมดาก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันผมว่าไปลองดูได้สำหรับผมคู่นี้ยังเก็บอยู่มาเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าปีนี้ยังไม่ค่อยได้ใส่เลยเก็บไว้ก่อนคู่นี้มาโซนรองเท้าลุยแล้วเดี๋ยวไปต่อเลยดีกว่าอันนี้เป็นซาโลมอนคู่แรกของผมเลย XT6 แต่ว่ามันเป็นตัวที่วัสดุมันจะเป็นหนังนะผมไปได้มาตอนไปญี่ปุ่นตอนนั้นมันก็เอารองเท้าไปผิดนิดนึงอากาศหนาวแล้วก็ใส่แบบสนิเกอร์รองเท้าตอนนั้นผมใส่อะไรน่าจะ Vomero 5อะไรประมาณนี้แล้วรูระบายอากาศมันแบบโหมันระบายอากาศดีลมมันวิ่งเข้าดีแล้วมันหนาวมากตอนนั้นก็เลยต้องหาซื้อรองเท้าเปลี่ยนยังใส่อยู่จนถึงทุกวันนี้นะฮะเนี่ยผมเพิ่งใส่ไปงานมาเลยทนทานมากแล้วก็เป็นสีขาวที่เริ่มเลอะแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาไปขัดซะหน่อยคิดว่ายังคงเก็บไว้มันยังเป็นรองเท้าที่ใส่แต่งตัวง่ายเวลาแบบอยากได้ลุคเรียบๆอะไรเงี้ยคู่นี้ก็จะเป็นคู่แรกที่นึกถึงฮะซึ่งซาโลมอนเนี่ยผมมีอีก2คู่ด้วยกันซาโลมอนเป็นแบรนด์ที่น่าจะเป็นแบรนด์ที่ผมมีเยอะนี่ฮะอันนี้จะเป็นรุ่นตัวปกติกับตัวคอลแลบพิเศษกับเจ้าก็จะคนละคาแรคเตอร์เลยตัวเจ้าเนี่ยเพิ่งซื้อมาช่วงปลายปีที่แล้วเองเนาะอันนี้คิดว่าน่าจะยังเก็บแต่ว่าเจ้าคู่นี้เนาะอาจจะปล่อยเพราะว่าฟังก์ชันตอนนี้มันก็จะซ้ำกับคู่นี้แหละสีมันค่อนข้างคล้ายกันเนาะสีออกครีมแล้วก็รองเท้าสีเนี่ยสีโทนน้ำตาลครีมผมมีมาใหม่ค่อนข้างเยอะมากก็คิดว่าอาจจะได้ปล่อยนะชอบSalomon XT6 เป็นรองเท้าที่ผมชอบรุ่นหนึ่งคู่หนึ่งเลยถ้านับแบรนด์มันอาจจะมีแบรนด์อื่นที่ผมมีจำนวนใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้านับทั้งแบรนด์และรุ่นเดียวกันเนี่ยอันนี้เป็นแบรนด์เดียวหรือรุ่นเดียวกันที่ผมมีเยอะที่สุดพูดอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าผมมี3คู่เลย XT6 แค่มันต่างกันที่โมเดลวัสดุเนาะแล้วก็ตัวคอลแลบแค่นั้นเองผมว่ามันแต่งตัวค่อนข้างง่ายเนาะเหมาะสำหรับผมหรือใครที่ชอบอะไรที่มันใส่ง่ายเนี่ยสวมลงไปปุ๊บลูดเชือกเสร็จปั๊บไม่ต้องผูกไม่ต้องอะไรแล้วก็เดินก็ไม่ต้องมาเชือกหลุดคอยผูกใหม่ความทนทานก็สูงการเดินอะไรผมว่าค่อนข้างโอเคเป็นรองเท้าที่ผมใส่สบายมันไม่นิ่มไปมันไม่ยั่วไปใส่เดินผมว่าโอเคดีฮะแล้วก็ทรงมันสวยด้วยผมแต่งตัวคิดว่าเหมาะกับรองเท้า XT6 สำหรับสไตล์ผมนะรู้สึกว่ามันใส่ง่ายแล้วก็ใส่ดีด้วยครับใครที่อยากลองเนาะผมว่าก็ไปลองได้นะเขามีช็อปค่อนข้างเยอะและซาโลมอนเนี่ยลองไปดูกันได้ฮะโอเคผ่านไปกับซาโลมอนฮะเจอนี่คู่เก่าคู่แก่เช่นกันอันนี้ก็น่าจะปี2 ปีได้แหละเป็น Adidas Samba ครับรุ่นยอดฮิตเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนั้นแบบโอ้โหรีเซลกันฉ่ำเลยตัวสีขาวดำอันนี้ผมได้มาเป็นตัวสีดำครีมครับตัวเนี้ยสีมันจะคล้ายๆกับคอลแลบน่าจะคอลแลบพอสตูดิโอหรือมั้งที่มันเป็นรองเท้าจักรยานผมชอบมากแต่ว่าหาซื้อไม่ได้ก็เจอซีดีมาสีมันใกล้เคียงเลยก็เลยซื้อไว้เนาะก็คิดว่าน่าจะยังเก็บไว้อยู่มันยังเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการแต่งตัวของผมได้ค่อนข้างดีเลยมันไม่ใช่คู่หลักแต่ว่าในวันที่เบื่อๆครับผมก็จะหยิบคู่นี้มาใส่ค่อนข้างบ่อยเป็นตัวเลือกที่2ที่บ่อยที่สุดแล้วกันอะไรประมาณนั้นมันใส่กับพวกเสื้อบอลอะไรเงี้ยผมว่ามันแมทช์ค่อนข้างง่ายแต่ถ้าถามถึงความสบายผมบอกเลยว่าเดินเยอะๆเนี่ยปวดแน่นอนแซมบ้านะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บไว้แหละเพราะว่าโดยส่วนตัวตอนนี้รองเท้า Adidas น่าจะเหลือคู่นี้คู่เดียวเลยเป็นตัวแทนของ Adidas คู่เดียวของผมนะตอนนี้เนาะจริงๆ Adidas เป็นแบรนด์ที่ผมชอบนะแต่ว่าสุดท้ายครับไม่ได้ซื้อมาเนาะเพราะว่าคู่ที่ผมชอบเนี่ยมันก็มักจะเป็นคู่ที่หายากแล้วก็แพงตาถึงเกินก็เลยมีคู่นี้คู่เดียวฮะยังไม่ได้โดนคู่อื่นมาเพิ่มผมชอบคอลแลบของ Song for the Muse เขาออกมาหลายรุ่นหลายคอลแลบแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมยังไม่ได้ซื้อทีแต่เห็นแล้วมันสวยนะแต่ว่าสุดท้ายมันเป็นความสวยที่แบบมันไม่ได้จะต้องรีบนะตอนแรกขนาดนั้นนะฮะมันดูแบบสวยแต่เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วพอไว้ก่อนเนี้ยสักพักมันหมดก็เลยยังไม่ได้มีมาเพิ่มฮะก็มีนี่ฮะแซมบ้าคู่เดียวเนาะใส่ตัวโอเคใส่เดินผมว่าเฉยๆแล้วกันมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นถ้าเดินทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดเดินเยอะๆเนี่ยปวดแน่นอนถ้าให้เทียบก็ฟิลก็ประมาณน่าจะ Converse ได้นะ Converse มันยังมียางแข็งๆซะหน่อยอันนี้มันผมว่ามันจะบางกว่า Converse นิดนึงคู่นี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับแซมบ้าAdidas ต่อไปคู่เก่าคู่แก่อีกคู่นึงนี่อยู่ในกล่องเกือบลืมคู่นี้น่าจะ3 ปีแล้วมั้ง3 หรือ 4 ปีผมไม่แน่ใจซึ่งนั่นก็คือนี่เลยฮะ Nike Quando G-Dragon บางคนก็เรียก G-Dragon Panda เป็น Nike ที่คอลแลบกับ Kiss Minus One ฮะสวยมากผมซื้อตั้งแต่วันแรกๆที่มันออกเลยเห็นแล้วแบบต้องโดนมันมีความเป็นสตรีทต้องเป็นสนิเกอร์แล้วก็มันมีความแบบเป็นรองเท้าหนังนี่ฮะดีเทลตรงพวกรอยฉลุอะไรอย่างเงี้ย
ผมเลยซื้อมาแล้วมันจะมีความเป็นสปอร์ตด้วยลิ้นตรงนี้เนาะเหมือนรองเท้าสตั๊ดปีที่แล้วใส่น้อยนะใส่ไปออกไปงานไม่กี่ครั้งปีนี้ยังไม่ได้ใส่เลยใส่น้อยแต่ว่าชอบครับก็คิดว่าอาจจะยังเก็บไว้อยู่สำหรับผมมันยังเป็นคู่ที่ผมรักอยู่คู่หนึ่งความสบายแทบจะน้อยเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันใส่แล้วปวดเท้าจริงไม่เหมาะกับการใส่ไปเที่ยวไปเดินเยอะๆเลยผมจะใส่เวลาไปงานอะไรที่มันต้องการรองเท้าที่มันดูเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าผมใส่กางเกงค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมมันจะคลุมตรงนี้มันจะเห็นแค่ประมาณนี้มันก็จะเหมือนรองเท้าหนังเลยผมว่ามาก่อนการด้วยนะมันมาก่อนที่จะมีพวกสนิเกอร์โลฟเฟอร์กระแสสนิเกอร์โลฟเฟอร์มันมีความเอาความรองเท้าโลฟเฟอร์รองเท้าหนังบางอย่างมาทำเป็นดีไซน์ยังชอบอยู่คิดว่าเก็บอยู่ฮะเดี๋ยวปีนี้ต้องหยิบมาใส่บ้างแล้วโอเคเหลือคู่ไหนบ้างจะมี Nike อีก2คู่เนาะอันนี้ผมมีพูดในคลิปที่แล้วเป็น Nike ที่ผมเพิ่งซื้อมาข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะไปดูได้เพราะว่าผมก็ยังใส่ไม่บ่อยจะมีตัว Total 90แล้วก็ตัว Astro Grabber ฮะโชว์อีกรอบ ชอบสวยแต่ว่าซื้อมาใส่ไปแค่ครั้งเดียวเองยังไม่ได้ใส่ถ่ายรูปด้วยลงใน IG เนาะเพราะว่าช่วงนี้รองเท้ามาเยอะมากเดี๋ยวคู่นี้รอแป๊บนึงฮะคิดว่าช่วงบอลโลกเร็วๆนี้มันได้ใส่แน่เสื้อบอลผมเพียบเลยโอเคมา New Balance ดีกว่า New Balance เมื่อกี้เป็นรุ่นไม่ยอดนิยมอันนี้มารุ่นเรียกว่ายอดนิยมก็ได้นะนั่นก็คือตัว 990 V6 ครับผมมี Made in USA อยู่2คู่นะมี 990 V6 กับตัวนี้ 990 V4 2คู่มันจะเป็นคู่ที่ผมจะได้ใส่แบบเวลาไปต่างประเทศใส่เดินเยอะๆจะเป็นตัวเลือกแรกๆของผมเลยวันไหนจะไปเดินที่มันเดินเยอะๆหน่อยยังใส่สบายอยู่ราคาก็ลงมาบ้างแล้วเนาะในช็อปไทยมีปรับลงมารอบ2รอบแล้วมั้งมาแรกๆช็อปไทยโอ้ยเป็นหมื่นกว่าๆเลยใส่สบายจริงแล้วก็ตัว V4 ใส่สบายน้อยกว่านะพูดตรงๆผมชอบ V6 มากกว่าถ้าเกิดใส่เดินเยอะๆ V4 ก็ใส่ได้นะใส่ได้ประมาณนึงแต่ว่า V6 อันนี้ผมให้เป็น the best และที่ใส่สบายอันนี้สวยทั้ง2คู่เลยคิดว่าน่าจะยังเก็บไว้อยู่ฮะมันใส่แต่งตัวได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ความสบายมันก็ได้ด้วยแบรนด์ที่ผมมีเยอะที่สุดตอนนี้น่าจะ New Balance แหละเพราะว่าอันนี้มี2คู่เนาะแล้วก็ไอ้คู่ไม่ยอดนิยมอีก2คู่เป็น4แล้วก็ยังมีคู่นึงคู่ที่5นั่นก็คืออันนี้ก็เพิ่งได้มาช่วงปลายปีที่แล้วมีลงคลิปรวมรองเท้าโลเฟอร์ไปแล้วเป็นคู่ที่สวยมันเป็นสีน้ำตาลที่สวยมากเลยคู่นี้ตัว 1906L เนี่ยมันก็ได้โมเดลมาจาก 1906ผมเคยมี 1906 ตัว protection pack ด้วยแต่ว่าขายไปแล้วอันนี้ก็คิดว่ายังเก็บไว้ครับมันยังใส่ค่อนข้างโอเคผมชอบสีมันสวยแต่ถ้าถามความสบายก็กลางๆไม่ได้ว่าสบายมากเท่าไหร่ใส่แบบเดินทั่วๆไปเดินห้างอะไรเงี้ยโอเคแต่เดินเยอะๆเท่าพวก 990 V6 อะไรเงี้ยสู้ไม่ได้แน่นอนอันนี้ชอบเพราะว่าความสวยเลยฮะสีมันแมทช์กับการแต่งตัวของผมได้ค่อนข้างง่ายเลยช่วงนี้ผมค่อนข้างกินสีน้ำตาลเนาะช่วงประมาณเนี่ยปีที่แล้วกลางปีลงมาจนถึงช่วงนี้ผมยังชอบสีน้ำตาลอยู่ในโลเฟอร์แล้วผมว่ามาต่อตระกูลโลเฟอร์ต่อเลยดีกว่าจริงๆไม่พูดถึงเยอะก็ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งรีวิวไปเนาะอันนี้ก็เป็นตัวโฮก้าสปีดโลเฟอร์อันนี้ก็ใส่ค่อนข้างโอเคพื้นมันจะมีความเทลๆหน่อยแล้วข้างบนก็เป็นหนังแต่ว่าหนังก็เริ่มมีความแบบมีรอยยับและนิดนึงเนาะอันนี้ก็ได้ใส่ค่อนข้างบ่อยครับพวกโลเฟอร์ช่วงนี้ผมใส่บ่อยเพราะว่ามันใส่สบายมันไม่ต้องผูกเชือกคือผมจะเริ่มขี้เกียจขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนใส่คอนเวิร์ตใช่ไหมโอ้ยเชือกร้อยยาวถึงข้อเท้าหลังจากนั้นก็ตัดทอลงมาต้องใส่สนิเกอร์ใส่เชือกแล้วก็ตัดมาอีกมาใส่พวกซาโลมอนที่มันมีเชือกลูดแค่นั้นอันนี้คือโลเฟอร์มันคือไม่มีเลยใส่ง่ายฮะอันนี้ก็สีมันใกล้เคียงกันมากเลยผมคิดว่าอาจจะต้องมีใครได้จากกันไปสักหนึ่งเนาะอันนี้ลองโหวตมาหน่อยว่าผมจะปล่อยคู่ไหนดีมันเป็นโลเฟอร์แล้วก็สีน้ำตาลกันเลยตอนซื้อก็รู้สึกว่าชอบมันก็มีสีอื่นนะแต่ว่ามันดันใจตรงกัน2แบรนด์2คู่นี้พอดีแต่มันก็เป็นน้ำตาลคนละเฉดแหละก็ยังมีเหตุผลที่เก็บไว้ได้อยู่แต่นั่นแหละฮะโลเฟอร์เนาะใส่พูดรวมๆแล้วกันหลายๆแบรนด์ผมว่าการใช้งานฟังก์ชันมันค่อนข้างใกล้เคียงไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะต่างกันเยอะมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าที่มีความสตรีทแล้วก็ดูเป็นทางการนิดนึงได้ด้วยใส่หลอกๆได้อันนี้เป็นแวนสเกตโลเฟอร์ก็เป็นอีกคู่ที่ผมชอบเช่นกันแต่ว่าช่วงหลังก็ใส่น้อยเหมือนกันฮะไม่ค่อยได้ใส่แล้วเพราะว่าคู่อื่นพวกโลเฟอร์คู่อื่นคู่ใหม่ๆใช้คำว่าคู่ใหม่ๆแล้วกันมันใส่สบายกว่าคู่นี้มันก็เลยใส่น้อยด้วยความที่มันมีสีขาวด้วยผมเลยไม่กล้าหยิบมาใส่เยอะฮะกลัวมันเลอะสังเกตว่าผมไม่ค่อยเก็บรองเท้าสีขาวเท่าไหร่ถ้ามีก็จะค่อนข้างเลอะ จริงๆมันใส่ดีนะราคาก็โอเคเทียบกับแบรนด์อื่นคือราคาดีสุดแล้วแต่ว่าความสบายเนาะมันอาจจะสู้แบรนด์อื่นรวมไปถึงดีไซน์อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเรียบๆเลยดูไม่ค่อยออกว่ามันคือรองเท้าแวนต้องดูตรงนี้ฮะถึงรู้ว่าเป็นแวนคิดว่าน่าจะปล่อยนะคู่นี้เพราะว่ารองเท้าที่ใส่ไปงานมีค่อนข้างใช้คำว่ามีเยอะขึ้นแล้วเมื่อก่อนผมไม่ค่อยมีรองเท้าใส่ไปงานที่
ที่มันแบบเรียบร้อยเท่าไหร่เนาะก็จะมีเจ้าแวนคู่นี้แหละก็ช่วยได้หลายงานเหมือนกันแล้วก็เผื่อได้แบรนด์อื่นมาลองวนๆใช้บ้างเนาะสำหรับแวนผมใช้มาก็เป็นคู่แรกเลยสนิเกอร์โลเฟอร์คู่แรกของผมใครที่สนใจฮะราคาเดือดแน่นอนต่อไปนี่บ้างโลเฟอร์อีกอันนึงอันนี้ผมก็ใส่บ่อยนะใส่สบายใส่โอเคเท่ด้วยอันนี้เก็บแน่นอนแต่ว่าจะมีมิซุโน่ให้พูดถึงอีกมิซุโน่ผมก็มีเยอะเหมือนกันมันมีซ้ำหลายรุ่นเกินอันนี้เนาะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอันนี้จะเป็นตัว Breath Rider 10 ครับใส่ค่อนข้างสบายเลยเป็นอีกคู่ที่ผมคิดว่าเวลาไปเดินก็จะเลือกคู่นี้ไปมันซัพพอร์ตค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็สวยด้วยคู่นี้ผมจะใส่กับกางเกงยีนสีน้ำเงินเข้มเนี่ยบ่อยมากแล้วมันใส่แบบเป็นคู่ที่ผมนึกอะไรไม่ออกก็คู่นี้แหละมันสีน้ำเงินด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นสีออกเทาน้ำตาลผมมีอีกที่ซ้ำกันจริงๆไม่ใช่แค่ซาลามอนนะเนี่ยมิซูโน่ผมก็ซ้ำเนาะตัว Wave Rider 10เนี่ยผมมี3คู่มีตัวนี้อีกที่เป็นคอลแลบกับซาโบทานรองเท้าแห่งปีของผมก็เลยคิดว่าใน3อันนี้ต้องปล่อยสักหนึ่งและคิดว่าจะต้องเป็นสีนี้แหละฮะซึ่งรองเท้าสีน้ำตาลโอ้โหผมเยอะมากๆเลยคู่นี้ก็เลยจะไม่ค่อยได้ใส่ตั้งแต่ได้มาใส่ไปแค่น่าจะครั้ง2ครั้งเองเดี๋ยวอันนี้เอาไปปล่อยฮะแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งเป็นเจ้าตัว MXR นี่เลยมันใส่มันไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เนาะอันนี้คิดว่าจะไปปล่อยเหมือนกันตัว MXR เก็บ Wave Rider 10 ไว้เพราะว่าความซัพพอร์ตผมชอบ Wave Rider 10 มากกว่า MXR มันก็เป็นรองเท้าที่แบบใส่สบายๆเดินเล่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่ารองเท้าใส่สบายๆใส่เดินเล่นเนี่ยผมก็มีเยอะมากๆแล้วเช่นกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าสีเงินเมทัลลิกแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่ช่วงหลังสไตล์การแต่งตัวผมจะไม่ค่อยเข้ากับรองเท้าสีประมาณนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาปล่อยพูดถึงเมทัลลิกก็นึกถึงอีกคู่หนึ่งอันนี้เป็น ASICS Kayano 14อันนี้ก็เหมือนกันเหตุผลเดียวกันฮะที่คิดว่าจะปล่อยคือสีแต่ถ้าเรื่องความสบายเนี่ยตัวคายาโน่ผมว่ามันก็ยังเป็นรุ่นที่ใส่สบายอยู่นะอันนี้ผมไปเปลี่ยนเชือกมาฮะเชือกจริงๆมันไม่ใช่อันนี้ผมไปเปลี่ยนมาเป็นเชือกแบบลายนี้แทนคู่นี้ผมบอกเลยว่ามันสวยแหละแต่สไตล์การแต่งตัวผมมันไม่เอื้อกับรองเท้าสีประมาณนี้แหละฮะก็คิดว่า2คู่นี้เนาะจะปล่อยแล้วก็ ASICS พูดถึง ASICS ผมมีอีกคู่นึงโหคู่นี้เรียกได้ว่าแทบไม่ได้ใส่เลยผมได้มาตอนไปจีนเป็น Kayano 20 Kayano 20 ตัวที่คอลแลบกับ Paul Studio ครับผมไม่ได้แกะกล่องนานมากเลยน่าจะตั้งแต่กลับจากจีนนะฮะโอ้ยังสวยอยู่ปล่อยดีไหมสวยมากแล้วก็ลงทุนหิ้วมาจากจีนด้วยเป็นคอลแลบที่ตอนนั้นในไทยขายหมดไปแล้วผมโชคดีไปเดินที่จีนแล้วก็มีขายว่ะขอคิดกันครับว่าจะปล่อยไหมแต่ว่ามันยังสวยอยู่แล้วก็ใส่สบายด้วยตอนนั้นผมไปจีนแล้วก็เอาไปซาโลมอนคู่เดียวซึ่งเป็นคู่ดีเพราะว่าผมตอนนั้นอากาศมันหนาวฮะที่จีนมันเหมือนมันเลขตัวเดียวนะผมก็เลยว่ามันหนาวแล้วก็ใส่ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าสุดท้ายเดินเยอะๆมันเจ็บครับก็เลยต้องซื้อรองเท้ามากันตายคู่หนึ่งก็เลยเนี่ยไปเจอคู่นี้มาใครที่แบบอาจจะไปเจอตัวที่มันไม่ใช่คอลแลบก็ได้ตัวธรรมดาอะไรเงี้ยผมว่าลองใส่ความสบายถ้าชอบคายาโน่14ผมว่าคายาโน่20ก็โอเคผมว่าความสบายมันใกล้เคียงกันแต่ถ้าถามฟีลลิ่งผมชอบฟีลลิ่งของคายาโน่20มากกว่าแล้ว ASICS ผมมีอีกคู่เป็นตัวคอลแลบกับกิโกะคู่นี้หนักใจเหมือนกันเพิ่งได้มาไม่นานใส่โอเคเลยนะเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบถ้าผมแต่งตัวมาไหนมันมีสีแดงๆหน่อยผมก็จะนึกถึงคู่นี้เป็นคู่แรกเลยคู่กันกับ Puma Speed Cat ช่วงหลังผมก็ไม่ค่อยได้ใส่คิดว่าอันนี้อาจจะปล่อยเหมือนกันปัจจัยปล่อยไปเลยเพราะว่าสีแดงผมก็มี Speed Cat อยู่แต่มันใส่ดีนะไม่ได้แย่เลยซัพพอร์ตโอเคระดับนึกถึงพวกเจล1130อะไรอย่างนั้นนะเดี๋ยวเอาไปปล่อยฮะASICS น่าจะหมดแล้วก็มีคู่หนึ่งอันนี้ที่ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันเอามาลองนะเอามาลองแทนพาราบูทที่ผมอยากได้ทรงมันเป็นรองเท้าปีนเขาเหมือนกันเลยรองเท้าเดินเขาก็เลยมาลองใส่ก็โอเคนะผมว่าอันนี้ไม่แพงด้วยก็วัสดุคุณภาพเรียกว่าตามราคาแล้วกันได้ใส่อยู่บ้างแต่ว่าคิดว่าคงเอาไปปล่อยแหละเพราะว่าผมซื้อมาตอนนั้นแค่เนี่ยแหละอยากมาลองว่าใส่กับรองเท้าทรงอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปซื้อพาราบูทจริงมันเข้าไหมค่อยไปตามเก็บพาราบูทแต่เดี๋ยวคู่นี้เดี๋ยวเอามาปล่อยโอเคหมดแล้วมาถึงของใหม่กันบ้างดีกว่าแล้วก็ของใหม่เนี่ยมันจะมีของเก่าผมจะขอพูดถึงของเก่าด้วยมันเป็นแบรนด์เดียวกันแล้วก็รุ่นใกล้เคียงกันเริ่มจากนี้ก่อนเลยแล้วกันเป็น Puma Speed Cat ฮะอันนี้เป็นคู่เก่าอายุประมาณปีแล้วก็ได้ใส่ไม่เยอะเหมือนกันน้องด้วยความเป็นสีแดงเหตุผลเดียวกับเจลเทอร์เรนของ ASICS เมื่อกี้เลยได้ใส่น้อยแต่ก็อยากมีเก็บไว้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บเจ้า Speed Cat นี้ไว้ก่อนมันใส่ง่ายกว่ามันเป็นแดงขาวแต่ว่าเมื่อกี้มันจะเป็นออกแดงฟ้าเลยก็เลยเก็บอันนี้ไว้แล้วกันฮะสีแดงคู่เดียวของผมดีไม่ดีผมอาจจะปล่อยด้วยเดี๋ยวดูอีกทีแต่ว่านี่เลยเหตุผลที่ผมจะปล่อยเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ไม่ใช่อะไรนี่ฮะเป็น Puma เนาะรุ่นมันคือรุ่น H Street ครับตัว H แล้วก็ Street แล้วก็มันเป็น H Street Premium ด้วยฮะตัวนี้ซึ่ง H Street Premium เนี่ยวัสดุมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะมันจะมี H Street ธรรมดารุ่นนี้ก็เพิ่งออกมาไม่นานครับสวยมากมันจะเป็นแบบรองเท้าวิ่งสมัยก่อนเนาะเขาเอามาทำเนี่ยทรงมันจะเหมือนพวกรองเท้าเขาเรียกว่าอะไรรองเท้าเยอรมันเทรนเนอร์ฮะสวยมากสีดำด้วยโห
เยี่ยมเลยอันนี้ผมมีเพิ่งใส่ถ่ายรูปไปนี่ฮะวัสดุมันจะเป็นแบบเหมือนผ้าหนังกลับสวยเลยแล้วก็ผมเห็นมีสีขาวก็สวยตอนแรกผมลังเลระหว่างสีขาวสีดำก็เลยเอาสีดำดีกว่าสีขาวมันน่าจะเลอะง่ายแน่ๆเพิ่งใส่ไปความรู้สึกก็คือถ้าใส่สปีดแคทได้คู่นี้ก็คิดว่าใส่ได้เหมือนกันใส่ด้วยกันได้เลยทรงมันจะเนี่ยเรียวๆยาวๆเหมือนกันแต่คู่นี้ทรงเนี่ยมันจะดูเพรียวกว่าตัวสปีดแคทมันจะมีความกว้างกว่าไปลองกันได้ครับมาต่อกันที่คลาสอันนี้เป็นคู่เก่าที่เพิ่งได้คู่ใหม่มาเช่นกันคู่เก่าก็เป็นตัวออริจินอลเลยครับใส่เดินโอเคประมาณนึงแต่ใส่ลุยเนี่ยไม่ได้เลยไม่แนะนำเด็ดขาดนะผมไปลุยจนพื้นมันเนี่ยบินไปแล้วนี่ฮะไปลองจนมันบินเลยเพราะว่าตัวนี้มันมีความแบบเป็นยางนุ่มๆอะฮะไม่ได้เหมาะกับสายลุยเท่าไหร่ไม่เหมาะกับการไปเดินหนักหรือว่าไปลุยกับพื้นที่มันมีความแหลมความคมของหินอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะแต่ว่ามันสวยฮะ อันนี้ก็คิดว่ายังเก็บไว้แหละมันเป็นรองเท้าที่คลาสสิกคู่หนึ่งเลยแล้วก็ที่ผมได้มาก็เป็นวอลเลย์บีเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่พื้นนี่แหละอันนี้ผมได้มาเป็นตัว Gore-Tex ที่เพิ่งมาใหม่ของปีนี้นะครับมาใหม่สำหรับผมนะไม่ใช่เขาเพิ่งออกใหม่มันออกมาสักพักกันแหละมีสีMaple Suedeแล้วก็เลยอยากได้เป็นสีดำใต้ Gore-Tex เนาะคลาก็มีจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการและเขามี IG สำหรับประเทศไทยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ไว้ติดตามว่าแบบมีคู่ใหม่ๆอะไรออกหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจอันนี้ยังไม่ได้ลองใส่เพิ่งได้มาแบบโหสดๆร้อนๆเลยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับความสมบุกสมบันของผมแน่นอนพื้นมาแบบคนทานมากอันนี้คิดว่าน่าจะได้เอาไปต่างประเทศนะฮะถ้ามีโอกาสได้ไปเพราะว่ามันเป็นGore-Texมันกันพวกละอองน้ำแล้วก็กันความหนาวอะไรได้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยคลาสเป็นแบรนด์ที่คลาสสิกแล้วก็สวยอยู่แล้วตัว Gore-Tex นี่ฮะพื้นเขาเป็นไวแบรมด้วยนะรับประกันความทนทานความลุยฮะราคาป้ายที่ติดอยู่คือ 9,590 ราคาก็ขยับขึ้นมาจากตัวนี้หน่อยตัวนี้ก็จะ 7,000 ประมาณนี้แต่ว่านั่นแหละมันแพงขึ้นตามฟังก์ชันการใช้งานเลยใครที่อยากได้แบบทนใส่แบบผมใส่ลุยๆไม่ค่อยได้ดูแลผมว่าอันนี้เหมาะแต่ถ้าเกิดใครเป็นคนแบบไม่ได้ลุยเยอะขนาดนั้นไม่ได้จะไปโดนน้ำหรือว่าจะไปเดินเยอะเหยียบหินเหยียบอะไรก็คู่นี้ผมว่าก็สวยมันเป็นความออริจินอลของคลาสอยู่แล้วโอเคต่อไปมาถึงคู่สุดท้ายน่าจะเป็นคู่ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดนั่นก็คือนี่โอ้โหกล่องใหญ่มากผมบอกเลยหนักมากด้วยเป็นคาร์นิวัลคอลแลบเอซิกครับอลังการงานสร้างมากๆเนาะอันนี้ดูกล่องข้างนอกก่อนนี่ใหญ่เทียบกับกล่องรองเท้าปกตินะฮะอันนี้ตัวปกติจริงๆก็ไม่ปกติหรอกมันเป็นคอลแลบกับฮอลสตูดิโอแต่ว่ามันคือไซส์มาตรฐานแล้วกันแต่ว่าข้างล่างนี่ฮะเป็นตัวคาร์นิวัลเอซิกด้วยฮะโอ้โหใหญ่มากแล้วก็หนักมากด้วยขอวางก่อนเดี๋ยวมาแกะดูด้วยฮะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเนาะกล่องก็นี่ฮะแม่แบบเป็นลายสวยงามลายไทยคอนเซปต์เขามาเป็นคอนเซปต์เมืองพระนครนี่ฮะกล่องเนาะเปิดออกมาอันนี้ตอนแรกผมเปิดมาตกใจไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าผมเห็นแบบคนรีวิวว่ามีว่าวด้วยเขาให้ว่าวมาจริงๆผมว่าเปิดมาทำไมมีแค่นี้ว่าวไปไหนมันติดอยู่กับฝานี่ฮะอันนี้เผื่อใครได้ตัวนี้ไปเนาะอันนี้มันเป็นสเปเชียลบ็อกพิเศษก็ลองไปติดตามในเพจของคาร์นิวัลกันได้ครับว่าวจริงๆแต่ผมไม่แน่ใจนะไปเล่นจริงได้ไหมหรือใครได้แล้วไปลองก็มาบอกกันได้ฮะเปิดเข้ามาชั้นข้างในก่อนจะเจอตัวรองเท้าโอ้โหของเทียบเลยอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นถุงผ้าครับตอนแรกผมเข้าใจว่ามันคือผ้าแบนดาน่าผ้าโพกหัวอะไรพวกนี้แต่ว่ามันคือถุงนี่ฮะถุงสะพายนี่เปิดใส่ของตัวนี้โชว์ก็อาจจะใส่รองเท้าหรืออะไรก็ได้ฮะแล้วก็มันจะมีความเป็นถุงเป็นย่ามประมาณนึงลายก็ยังเป็นคอนเซปต์เหมือนกับฝาครับเนาะลายสวยมากแล้วก็มีนี่เป็นถุงผ้านี่ฮะไว้ใส่รองเท้าได้จัดเต็มมากแล้วก็มีการ์ด Celebrate Spirit of พระนคร for Carnival 15 Anniversary ฮะก็เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ออกมาเนื่องในโอกาสครบรอบ15 ปีของ Carnival อีกคู่หนึ่งเนาะนี่ฮะตัวการ์ดตอนนี้ผมมีปัญหาแล้วผมเป็นคนที่เวลาแกะของผมจะชอบเก็บไม่ถูกว่ามันเก็บยังไงคือถนัดแกะฮะแต่ว่าไม่ถนัดเก็บสุดๆเลยเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วก็มีเชือกนี่เขาจะมีเชือกมาให้อีกสีดึงนะครับแล้วก็จะมีพวกเป็นอ็อกเซสซอรี่แล้วเป็นชามติดรองเท้านี่มาในกล่องผมมีเอาไปติดกับรองเท้าแล้วซึ่งรองเท้ามันก็จะอยู่ชั้นล่างสุดเราเปิดออกมาอีกอันนึงแต่ว่าตัวรองเท้าผมหยิบออกมาเพิ่งไปถ่ายรูปมาอันนี้ก็โอ้โหสดๆร้อนๆมากๆเลยเพิ่งมาเช่นกันฮะนี่ฮะให้ดูกันเองว่ามันสวยแค่ไหนดูฮะสีไล่มาสวยมากแล้วก็นี่ผมมีติดชามแล้วเห็นไหมชามคาร์นิวัลตัวรองเท้าเนี่ยสีมันจะมีความเป็นแบบเม็ดสีเล็กๆอยู่แล้วก็มีแบบเอาลายไทยเนี่ยมาใส่ตรงนี้ด้วยแหลมๆตรงนี้เหมือนพวกลายกระหนกจะเทียบกับเนี่ยปกติถ้าตัวปกติมันจะไม่มี
มันจะเป็นเรียบๆเนาะอันนี้เขาจะมีหยักแหลมออกมาตรงนี้นะฮะสวยมากแล้วก็ดูนี่ดูพื้นข้างในเป็นลายสวยเช่นกันฮะแล้วก็อีกข้างนึง2ข้างมันจะไม่เหมือนกันนะครับคู่นี้อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นโลโก้ ASICS ตรงบริเวณส้นด้านหลังแต่ว่าด้านอีกข้างนึงข้างขวามันจะเป็นภาษาไทยเนาะเขียนว่า Carnivalไม่แน่ใจว่าคลิปจะออกทันวันที่เขาวางขายแต่ว่าผมเห็นมันมีจับสุ่มตัวกล่องพิเศษกับตัวธรรมดาไปบ้างแหละเนาะอันนี้ผมชอบรองเท้าแน่นอนมันสวยอยู่แล้วแหละแต่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือความใส่ใจของคาร์นิวัลที่เขาใส่ใจกับแฟนรองเท้าจริงๆครับผมอยู่ในกลุ่มของ ASICS คนที่เขาชอบรองเท้า ASICS เขาก็เหมือนมีโควต้าให้ในกลุ่มนั้นน่ะไปจองด้วยผมเห็นแล้วแบรนด์เขาใส่ใจกับคนที่ชอบรองเท้าจริงๆด้วยอันนี้เขาอยากจะให้รองเท้ามันไปถึงมือคนที่เขาอยากได้จริงๆในราคาที่แบบราคาที่เขาขายในราคาป้ายเขาก็มีโควต้านั้นด้วยอันนี้ผมโอเคมากๆเลยที่แบรนด์เขาใส่ใจสวยมากครับอันนี้ใส่มาแล้วก็ฟีลลิ่งการใส่ผมว่าก็ใกล้เคียงกับพวก Kayano 20 Kayano 14นะมันเป็นฟีลของ ASICS ครับถ้าใครที่ใส่ ASICS อยู่แล้วผมว่าน่าจะชอบอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็เรื่องไซส์ผมใส่ไซส์เดียวกับ Kayano 14ได้เลยจะเรียกว่าใส่ตรงไซส์เลยก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ Kayano 14ผมจะใส่ 8.5 US อันนี้ก็ 8.5 US แล้วก็ไอตัวคอลแลบกับ Hall อันนี้ผมใส่เป็น US 9เนาะคอลแลบ Hall มันจะมีความบีบกว่านิดนึงแต่อันนี้ผมใส่ 8.5 เหมือนกับ Kayano 14 ได้เลยนะฮะเผื่อใครจะตามไปสวยมากครับสวยมากใครที่เป็นสายสะสมไม่ควรพลาดแฟน ASICS ไม่ควรพลาดแฟน Carnival ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยฮะราคาป้ายอยู่ที่ 7,900 นะก็จบครับหมดฮะทั้งหมดทั้งมวลของรองเท้าที่ผมมีในปี 2026 ครับผมใครที่มีคู่ไหนเหมือนกันแล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์ได้เนาะหรือใครที่อยากกำลังจะลองรุ่นไหนหรืออยากรู้ข้อมูลรุ่นไหนเพิ่มเติมที่ผมมีนะเมื่อกี้คอมเมนต์มาถามได้เลยยินดีตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับผมหรือใครมีคอมเมนต์อะไรแลกเปลี่ยนที่มันอาจจะเป็นมุมที่แตกต่างกับผมหรือข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้เช่นกันเนาะยินดีมากๆเลยที่จะมาพูดคุยกันเนาะเพื่อให้คนที่เขาตามเข้ามาดูเนี่ยก็ได้รับข้อมูลใหม่ๆไปด้วยฮะขอบคุณทุกคนครับเนาะที่ติดตามชมจนจบคลิปนี้เวลาน่าจะนานพอสมควรเนาะแต่ว่าพยายามพูดให้มันรวบรัดเข้าใจง่ายที่สุดแล้วโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆจะพยายามบอกข้อดีข้อด้อยเนาะแล้วก็ฟังก์ชันที่ผมใช้งานมันหรือว่าเหตุผลอะไรผมเก็บไว้เหตุผลอะไรผมจะขายเป็นการรีวิวที่มาจากการใช้งานจริงล้วนๆฮะไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรใดๆมาชี้นำเนาะอันนี้พูดจากความรู้สึกตัวเองล้วนๆฮะที่อยากจะเป็นข้อมูลแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะมีรองเท้าใหม่สักคู่เนาะก็หลากหลายสไตล์ครับวันนี้มีครบหมดเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็ฝาก Backman Studio ด้วยครับแบรนด์เสื้อผ้าของผมเองเนาะเดี๋ยวกำลังจะมีออกคอลเลคชันใหม่น่าจะเดือนหน้าแหละคอลเลคชันเก่าก็ยังมีนะตัวฮีโร่เลยตัวกางเกงยีนบอลลูนอย่างเงี้ยก็ยังพอมีคาร์โก้ที่ออกไปก่อนแล้วตอนนี้สีแซนเบดนะใกล้จะหมดแล้ว Black Navy ยังมีเหลือเยอะกว่าหน่อยแล้วก็ตัวยีนผมมีสั่งเพิ่มมาเนาะมันยังมีผ้าที่พอจะเหลือที่จะทำมาได้ค่ะแต่ว่าเหลือแค่นั้นแหละหมดรอบนี้ก็คงหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวรอคอลเลคชันใหม่ครับแล้วก็ขาสั้นด้วยเนาะกางเกงยีนขาสั้นก็ยังพอมีอยู่ฝากไว้ด้วยครับ Backman Studio วันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รองเท้าที่ถูกใจได้รองเท้าที่อยากได้เล็งคู่ไหนไว้ขอให้ได้ขอให้โดนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ